สวัสดีครับสวัสดีเมืองเลย EP 3นะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา8 โมงเช้านะครับกำลังจะออกเดินทางไปที่ที่ภูเรือครับตอนนี้ก็กำลังเปิดทริป B ไว้คือเมื่อวานนี้กลับมาถึงสรุปว่าวิ่งไปประมาณ140 กว่ากิโลใช่ไหมแล้วพอตอนเย็นก็ได้มาขี่เพิ่มครับแบบไปขี่รถเล่นอะไรนิดหน่อยก็เลยตอนนี้ก็เป็น165 กิโลละก็เหมือนเดิมครับเดี๋ยวเราจะวิ่งไปจนถึงปั๊มน้ำมันไปเติมน้ำมันเต็มถังว่าสรุปแล้วไอ้170 กิโลเนี่ยค่าน้ำมันจะเป็นเท่าไหร่แล้วก็จะรีเซ็ตทริป B ใหม่เพื่อจับวันนี้อีกว่าจะวิ่งไปเท่าไหร่นะครับส่วนทริป A ของเราขี่ไปแล้วทั้งสิ้น689 กิโลนะครับแล้วก็อย่าลืมบวกไปอีก50นะโอเคออกเดินทางได้แล้วนี่ก็ออกมาจะถึงปั๊มแล้วนะครับปั๊มอยู่ข้างหน้าแล้วคือผมอยากจะบอกว่าแบบ8 โมงเช้าบางคนอาจจะมองว่าสายนะแต่แบบโอ้โหอากาศดีมากครับอากาศแบบโอ้โหสบายเลยอ่ะอาจจะเห็นว่าแดดนะแต่แบบสบายมากโอเคครับเดี๋ยวมาสรุปกันดีกว่าว่าค่าน้ำมันของวันที่2นะครับ170 กิโลพอดีตีไป170 กิโลพอดีนะว่าจะเท่าไหร่เสร็จแล้วเรียบร้อยระยะทางประมาณ170 กิโลเติมไปอยู่ที่ 8.4 ลิตรนะครับเป็นเงิน240 บาทโอเคเต็มถังแล้วเราก็มารีเซ็ตกันGB เป็น0แล้วนะครับออกเดินทางกันต่อบางคนอาจจะสงสัยว่าอะไรเนี่ยอยู่ตรงแฮนด์ข้างซ้ายนะครับนั่นคือโม่งผมเองนะครับพอดีว่าผมซักเมื่อคืนแล้วมันไม่แห้งผมก็เลยให้มันมาผึ่งลมซะหน่อยแห้งแล้วจะได้ใส่นะครับก็เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ขี่เร็วเลยนะขี่เต็มที่ไม่เกิน120นะครับเพราะถนนมันก็ไม่ค่อยดีด้วย170 กิโลไป240 บาททางจะไปภูเรือนะครับส่วนไอ้ภูบักไดอะไรเนี่ยคงไม่ได้ไปแล้วนะครับคือมันต้องเหมือนมันต้องเดินไปนะคืออย่างน้อยต้องไปค้างคืนนะครับผมว่าถึงจะได้ไปถ่ายรูปไปอะไรอย่างเงี้ยคราวนี้ก็มาภูเรือเสร็จป๊อบตอนนี้ก็ยังไม่มีแผนเลยนะว่าจะไปไหนต่อเดี๋ยวค่อยไปคิดต่อข้างบนแล้วกันอันนี้ถึงแล้วเหรอถึงแล้วครับผมว่าไม่ถึง7 กิโลนะ7 กิโลนี่น่าจะรวมยอดด้วยหรือเปล่าจอดไหนดีจอดข้างบนแล้วกันจุดนี้ที่มาจอดรถนะครับยังไม่ใช่ด่าน2นะครับมันก็เป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเฉยนะครับต้องขึ้นไปอีกประมาณ4 กิโลนะครับเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยดีกว่าตอนนี้ผมก็มาถึงด่านตรวจด่านที่2แล้วนะครับก็มีเจ้าหน้าที่เขากำลัง ซ่อมแซมด่านตรวจอยู่นะครับเดี๋ยวก็ดูจากป้ายแล้วคือยอดภูเรือขึ้นไปอีก740 เมตรนะครับผมก็เดี๋ยวนั่งรถ2 แถวขึ้นไปกลับคนละ20 บาทนะครับอันนี้ก็คือบรรยากาศรอบๆไม่มีรถเลยครับไม่มีรถสักคันเลยไม่มีใครมาเลยนะก็จะมีแค่รถผมคันเดียวเลยตอนเนี้ยแล้วก็มีรถ2 แถวสแตนด์บายรออยู่2 คันแล้วก็มีเจ้าหน้าที่2 คนนะครับ
คือจริงๆแล้วต้องเอารถไปจอดข้างล่างนู่นนะครับแต่ของผมเป็นกรณีพิเศษนะครับมีแค่คันเดียวแล้วก็เป็นมอเตอร์ไซค์ด้วยเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าจอดตรงนี้ก็ได้จอดข้างรถ2 แถวเลยเพราะวันนี้มันไม่ใช่วันหยุดกันอะมันเป็นวันที่10 เมษายนนะครับแล้วก็เป็นวันอังคารด้วยก็ไม่มีคนมากันเลยนะเดี๋ยวเราเนี่ยนะครับคือแบบอารมณ์เหมือนบรรยากาศส่วนตัวมากๆเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวไว้ไปดูบรรยากาศข้างบนแล้วก็อาจจะเป็นบรรยากาศระหว่างทางจากด่านที่2ไปยอดภูเรือนะครับโอเคไว้เจอกันข้างบนนะครับตอนนี้ก็ขึ้นรถ2 แถวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรถ2 แถวคันนี้เป็นของผมนะครับ ส่วนตัวมากเลยไม่มีคนอื่นเลยครับก็เดี๋ยวดูบรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณเวลาประมาณ10 โมงหน่อยๆนะครับตอนนี้คือแดดไม่มีเพราะว่าก้อนเมฆก้อนใหญ่มากนะครับบังพระอาทิตย์อยู่อากาศกำลังดีโอ้อยากมีโอกาสมาตอนหน้าหนาวมากเลยเพราะขนาดตอนนี้ก็แบบก็อากาศก็ดีแล้วนะครับหน้าหนาวนี่แบบแล้วก็แบบมากางเต็นท์นอนพักบนยอดภูเรือนะครับโอ้โหน่าจะแบบเป็นอะไรที่ฟินเดี๋ยวไว้มีโอกาสหน้าน่าจะได้มาอีกแน่ๆครับนั่งรถมาได้ยังไม่ทันไรเลยครับถึงแล้วครับว้าวเงียบสงบไม่มีใครเลยครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะครับเดี๋ยวจุดแรกที่จะขึ้นไปดูเป็นจุดที่มันจะมีป้ายบอกนะครับอยู่ข้างบนที่มีพระพุทธรูปด้วยนะครับผมจำได้ว่ามันจะมีป้ายอยู่เขียนว่าอะไรนี่แหละสักที่หนึ่งสักอย่างนึงเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าตอนนี้เราก็มาถึงหน้าพระพุทธรูปแล้วนะครับครับบนยอดภูเรือจะมีพระพุทธรูปให้สักการะบูชานะครับแล้วก็ข้างหลังนู้นเป็นป้ายที่เขียนว่ายอดภูเรือสุดหนาวในสยามนะครับแล้วก็มีความสูงระดับน้ำทะเลนะตอนนี้ผมก็ขึ้นไปถ่ายรูปไปเที่ยวชมยอดภูเรือลงมาแล้วนะครับตอนนี้ก็กำลังจะไปผาโหลนน้อยอ่านถูกปะวะนั่นแหละเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าอันนี้ก็จะเป็นวิวทิวทัศน์ของผาโหลนน้อยนะครับชมกันเลยที่เห็นอยู่ด้านหน้านู้นตรงนู้นนะครับก็คือยอดภูเรือนะครับก็มีคนมาแล้วนะหลังต่อจากผมก็มีมาประมาณ10 คนได้แต่ว่าผมมาคนแรกเลยนะครับไปตอนแรกคือไม่มีคนเลยดูบรรยากาศรอบๆผาโหลนน้อยดีกว่าตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางออกจากภูเรือแล้วนะครับผม
ก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาแนะนำน้ำตกแก่งเกี้ยงไม่แน่ใจนะว่าผมพูดชื่อถูกหรือเปล่าประมาณนี้ครับ เดี๋ยวสถานีต่อไปเราก็จะไปน้ำตกแก่งเกี้ยงกันนะครับ เป็นยังไงรอดูกันดีกว่า ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับหลงทางอยู่แล้วขี่เลยไปตั้งไกลดูจากรถแล้วก็มีรถจอดอยู่ประมาณนึงนะครับแต่ป้ายทะเบียนส่วนใหญ่เป็นป้ายทะเบียนเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ายังจะมีน้ำอยู่ไหมแต่ฟังจากเสียงมันมีเด็กเล่นน้ำอยู่นะครับก็น่าจะอาจจะมีน้ำบ้างแต่น้ำอาจจะไม่เยอะอะไรประมาณนี้เราก็กำลังเดินทางออกจากน้ำตกแก่งเกี้ยงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่วัดโนนสะอาดต่อนะครับพอดีว่าจริงๆก็จะเดินทางกลับแล้วแหละแต่วัดโนนสะอาดเป็นวัดทางผ่านนะครับก็เดี๋ยวกลับไปพักผ่อนนิดนึงก่อนแล้วก็ตอนเย็นก็ไปเชียงคานต่อนะครับพอดีว่าเปลี่ยนใจกระทันหันนะครับพอดีมาเจอป้ายวัดป่าห้วยลาดนะครับก็เลยจะเข้ามาวัดป่าห้วยลาดแทนวัดป่าโนนสะอาดนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าดูครับเห็นเหมือนจะเป็นศาลาเป็นโบสถ์น้องผมก็ไม่แน่ใจนะแต่สวยกว่าวัดป่าโนนสะอาดครับก็เลยเปลี่ยนใจแวะเข้ามาเลยจริงๆผมนึกว่ามันต้องเลยภูเรือไปอีกนะจริงๆไม่ใช่นะครับก็เลยแวะเข้ามาว้าวนี่ก็จะเป็นศาลาเฉลิมพระเกียรตินะครับวัดป่าห้วยลาดเดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆกันดีกว่าอันนี้ก็จะเป็นส่วนข้างในศาลานะครับเดินเข้าไปก็จะมีพวกดอกไม้ธูปเทียนอะไรเงี้ยแบบเอาไว้บูชาสักการะนะครับก็มีแบบของไว้ให้ทำบุญด้วยตอนนี้ก็จะ4 โมงเย็นแล้วนะครับร้อนมากเหนื่อยมากสำหรับตอนนี้ก็ขอตัวกลับที่พักไปพักผ่อนก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันตอนเย็นตอนนี้ก็มาถึงถนนคนเดินแล้วนะครับของไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่วันนี้เป็นวันอังคารตอนนี้ก็กำลังออกจากถนนคนเดินเชียงคานแล้วนะครับผมเดินกันสะเพลินเลยเดินดูของถ่ายรูปกินข้าวครับมาถึงประมาณ2 ทุ่มนะตอนนี้ก็3 ทุ่มครึ่งครับก็กว่าจะถึงที่พักก็ประมาณ1 ชั่วโมงเอาไว้เดี๋ยวตอนเช้ามาสรุปค่าน้ำมันค่าอะไรกันตอนเช้าแล้วกันนะครับตอนนี้ขอตัวกลับไปพักผ่อนก่อนพรุ่งนี้ก็ต้องเดินทางกลับแต่เช้าอีกนะครับโอเคไปเจอกันตอนเช้าครับผม
เอาละครับ เดี๋ยวเรามาสรุปน้ำมันของเมื่อวานนี้กันดีกว่า ที่ไปภูเรือแล้วก็ไปน้ำตก แล้วตอนเย็นก็ไปเชียงคานนะครับ ระยะทางทั้งสิ้น264กิโลดูสิว่าจะเป็นค่าน้ำมันเท่าไหร่ ตอนนี้ก็เติมเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เติมไปที่ 10.8 ลิตรนะครับ เป็นเงิน310 บาทนะครับระยะทาง264กิโลโอเค ตอนนี้ผมก็กำลังจะเดินทางกลับแล้วนะครับ ผมก็ตีเอาว่าระยะทางตอนกลับกับตอนมาเท่ากันแล้วกันนะ ผมก็จะขอจบทริปเมืองเลยไปเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ